จากเหตุอุทกภัยที่เกิดขึ้นจากพายุโพดุลและคาจิกิก็ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมหลายพื้นที่รวมทั้งที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับซึ่งทุกหน่วยงานต่างระดมสรรพกำลังเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยมีการจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อดูแลด้านอาหารน้ำดื่มการแพทย์ขณะเดียวกันก็มีการนำเรือท้องแบนเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแจกจ่ายถุงยางชีพช่วยเหลือด้านการแพทย์เบื้องต้นพร้อมนำเครื่องสูบน้ำเปิดทางระบายน้ำสู่แม่น้ำสายหลักเพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นครับข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมจากจิสดาเผยให้เห็นพื้นที่น้ำท่วมที่นาของเกษตรกรในเขตพื้นที่อำเภอยางตลาดอำเภอเมืองอำเภอกำราไสอำเภอคลองชัยและอำเภอร่องคำรวมแล้ว 71,000 ไร่น้ำท่วมสูง120 เซนติเมตรและได้ส่งผลกระทบกับพื้นที่การเกษตรของพี่น้องเกษตรกรจากนโยบายของรัฐบาลในการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายจากพายุโพดุลและคาจิกิก็อุ่นใจได้เพราะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเตรียมพิจารณามาตรการเช่นขยายระยะเวลาการชำระหนี้และให้สินเชื่อเป็นค่าลงทุนซ่อมแซมที่อยู่อาศัยหรือโรงเรือนการเกษตรและเครื่องมือต่างๆด้านการให้การช่วยเหลือนั้นนายวุฒิพงศ์เกียรติสัญชัยผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สาขากาฬสินธุ์ได้เปิดเผยว่าจากการลงพื้นที่ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์พบว่านาข้าวได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างและพี่น้องเกษตรกรลูกค้าธกส.หลายรายประสบปัญหาความเดือดร้อนน้ำท่วมบ้านเรือนและการเดินทางสัญจรลำบากครับผมนายวุฒิพงศ์เกียรติสัญชัยผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดกาฬสินธุ์ครับขออนุญาตนำเรียนแนวทางการให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรลูกค้าธกส.ในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์ครับในกรณีที่เกิดพายุโพดูและคาจิกิเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับธนาคารมีความเป็นห่วงนะครับในการความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรนะครับจากโครงการลงสำรวจพื้นที่ก็ปรากฏว่ามีความเสียหายในเรื่องของพื้นที่ดินทำกินนะครับโดยเฉพาะพื้นที่นาข้าวในวงกว้างนะครับแล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรลูกค้าทั่วไปประชาชนทั่วไปนะครับก็ประสบความเดือดร้อนจากภัยพิบัตินี้น้ำท่วมบ้านเรือนเสียหายแล้วก็มีความเดือดร้อนในเรื่องของการเดินทางแล้วก็การอยู่อาศัยครับจากสภาพดังกล่าวที่ผ่านมานะครับธนาคารก็มีความตั้งใจที่จะเข้าไปช่วยเหลือดูแลในเบื้องต้นนะครับโดยมีนโยบายของธนาคารในการให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินพี่น้องเกษตรกรที่ประสบความเดือดร้อนในเรื่องของน้ำท่วมที่อยู่อาศัยนะครับโดยอันดับแรกก็ได้เข้าไปเยี่ยมเยือนให้กำลังใจแล้วก็เยียวยานะครับในเรื่องของมอบถุงยังชีพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในระยะเร่งด่วนก่อนนะครับโดยธนาคารได้สำนักงานธกส.จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ดำเนินเข้ามอบถุงยังชีพในส่วนที่เดือดร้อนในเขตตำบลลำพาน2 จุดแล้วนะครับจำนวน200 ถุงนะครับซึ่งเกษตรกรลูกค้าที่ประสบความเดือดร้อนจำนวน200 ครัวเรือนครับส่วนในเรื่องของการช่วยเหลือฉุกเฉินนอกจากที่กล่าวมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการถ้ากรณีภัยพิบัติยังไม่ระงับนะครับก็จะสามารถที่จะมีงบประมาณในการไปตั้งจุดอพยพนะครับจุดอพยพเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในการทำเต็นท์ทำที่พักที่อาศัยชั่วคราวอันนี้ก็ธนาคารก็มีงบประมาณสนับสนุนนะครับนอกจากนั้นนะครับเมื่อความเสียหายเกิดบ้านเรือนนะครับก็มีส่วนที่จะเข้าไปช่วยดูแลในเรื่องของค่าสมทบในการปรับปรุงนะครับแก้ไขเพื่อให้บ้านเรือนกลับมาอยู่อาศัยได้ตามปกติแล้วก็เครื่องมือการเกษตรที่เสียหายก็ธนาคารก็มีส่วนเข้าไปช่วยสนับสนุนในส่วนของการสมทบเป็นส่วนในการซ่อมแซมนะครับก็จะให้พี่น้องได้จะมีความสบายใจขึ้นนะครับจากความทุกข์ยากที่ธนาคารก็รู้สึกเป็นห่วงครับเราจะเดินไปด้วยกันกับพี่น้องเกษตรกรครับส่วนในเรื่องของในระยะยาวที่อยากจะนำเรียนนะครับว่าในส่วนของพี่น้องลูกค้าที่ประสบกรณีถ้าเสียชีวิตจากอุบัติภัยครั้งนี้นะครับจากภาวะน้ำท่วมครั้งนี้นะครับก็สามารถแจ้งมาที่ธนาคารได้ทุกสาขา
กรณีที่เป็นลูกค้าธนาคารนะครับก็จะมีการดูแลเรื่องภาระหนี้สินให้โดยไม่ให้เป็นภาระเดือดร้อนกับทายาทนะครับส่วนเรื่องภาระหนี้สินนะครับก็อยากจะนำเรียนว่าท่านทางธนาคารนะครับได้มีนโยบายที่จะมาช่วยเหลือดูแลในเรื่องของการพักชำระต้นเงินนะครับ1 ปีนะครับจากนี้ไปนะครับตั้งแต่เกิดภาวะภัยพิบัตินะครับส่วนที่2ก็คือในส่วนที่หลังจากที่พักชำระหนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะมีความจำเป็นนะครับที่พี่น้องลูกค้าเกษตรกรที่ประสบภาวะดังกล่าวนะครับก็จะเกิดการฟื้นฟูนะครับต้องใช้จะเป็นฟื้นฟูแล้วก็ค่าใช้จ่ายฉุกเฉินในครัวเรือนธนาคารก็ได้ตั้งงบประมาณไว้ในการที่จะไปดูแลเรื่องนี้เป็นสินเชื่อฉุกเฉินในใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ไปป้องกันการก่อหนี้นอกระบบนะครับวงเงินไม่เกิน 50,000 บาทต่อรายนะครับสำหรับแนวทางที่ธกส.จะพิจารณาให้การช่วยเหลือในระยะสั้นเช่นการมอบถุงยังชีพการจัดหาที่พักชั่วคราวและระยะยาวการช่วยเหลือเรื่องหนี้สินในกรณีเสียชีวิตการพักชำระหนี้ในเงินเบื้องต้นระยะเวลา1 ปีการให้สินเชื่อค่าใช้จ่ายฉุกเฉินไม่เกินรายละ 50,000 บาทสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่เกินรายละ 500,000 บาทคิดอัตราดอกเบี้ย MRR-2 หรือเท่ากับ 4.875% ต่อปีกำหนดชำระคืนไม่เกิน 15 ปี ข้อมูลจากธกส.สาขากาฬสินธุ์วันที่ 30 มิถุนายน 2562 บอกว่ามีพื้นที่ร่วมโครงการจำนวน 735,000 ไร่ หากทางราชการประกาศพื้นที่ภัยพิบัติเกษตรกรจะได้รับค่าชดเชยในอัตราไร่ละ 1,260 บาท ทั้งนี้เป็นผลมาจากโครงการประกันราคาข้าวนาปีของรัฐบาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรนั่นเองครับชรยุทธ พัฒน์ธรรมรงค์ สวท กาฬสินธุ์ รายงาน